สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการถักกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะไซส์ประมาณกว้าง12ยาว18เซนติเมตรค่ะน่ารักแล้วก็ถักง่ายมากๆนะคะใช้เวลาในการถักประมาณแค่วันเดียวเองก็เสร็จแล้วนะคะส่วนสีหรือว่าดีไซน์นะคะถ้าเราอยากได้พื้นฐานลายเรียบๆนะคะเราก็สามารถใช้ไหมสีเดียวกันได้เลยนะคะแต่ถ้าอยากได้สีพาสเทลหวานๆน่ารักแบบนี้เราก็ใช้ไหม2สีค่ะแล้วก็ดีไซน์แบบนี้ได้เลยส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะคะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูทั้งหมดกันได้เลยมาเริ่มกันที่อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีไหมพรมคอตตอนน้ำนมค่ะขนาด4พลายนะคะเราใช้นะคะประมาณไม่ถึงม้วนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณ50กรัมหรือว่า100กรัมนะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าอยากให้พอดีนะคะก็ซื้อขนาด100กรัมก็ได้ค่ะแต่ว่าขนาด100กรัม1ม้วนแบบนี้ก็คือเหลือๆเลยนะคะใช้ไม่หมดนั่นเองส่วนสีชมพูค่ะเราใช้นะคะจริงๆใช้เศษเหลือๆของเขามากกว่านะคะเอามาทำฝากระเป๋าแล้วก็สายกระเป๋าค่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้ประมาณ50กรัมค่ะอุปกรณ์อื่นๆนะคะก็จะมีเข็มโครเชต์ค่ะวันนี้ใช้เบอร์5นะคะหรือว่าขนาดประมาณ3มิลลิเมตรค่ะแล้วก็จะมีกรรไกรนะคะเข็มเอาไว้เก็บงานนะคะที่ขั้นลายประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะจะมีตัวป้ายแฮนด์เมดค่ะวันนี้เอามาใช้ตกแต่งนะคะหมุดนะคะสำหรับเป็นแม่เหล็กค่ะเอาไว้ติดกระเป๋าเขาจะมาครบชุดแบบนี้เลยนะคะรู้สึกว่าสั่งมาจากต่อนะคะก็เซตหนึ่งได้10ชุดค่ะก็ประมาณ30กว่าบาทเองนะคะและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้จริงนะคะก็เอาไปหาพิกัดแล้วก็ซื้อตามกันได้เลยค่ะ มาถึงวิธีทำนะคะเราจะเริ่มกันที่การทำฐานกระเป๋ากันก่อนเลยค่ะเราจะใช้ไหมสีม่วงนะคะแล้วก็เริ่มในการทำโซ่ค่ะวิธีทำโซ่นะคะก็แล้วแต่ใครจะถนัดเลยค่ะจะทำแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะคะจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู2แบบค่ะ แบบที่2นะคะเราก็เคยใช้เหมือนกันนะคะจับเส้นแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาได้2ห่วงแบบนี้สอดเข็มเข้าไปนะคะจับที่ห่วงสุดท้ายแล้วก็คล้องแบบนี้ก็จะได้ห่วงโซ่แบบนี้นะคะเอาไว้เริ่มงานนะคะแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนจริงๆค่ะได้หมดเลยนะคะเอาล่ะมาเริ่มขึ้นโซ่กันนะคะเราจะขึ้นโซ่ทั้งหมด22หลักค่ะ ถักโซ่นะคะก็คือเราจับมือให้ถนัดค่ะเกี่ยวแล้วก็ลอดผ่านช่องแบบนี้เลยนะคะถ้าเป็นไหมพรมน้ำนมนะคะคอตตอนน้ำนมเนี่ยก็จะใช้ประมาณ22หลักนะคะถ้าเป็นไหมที่มีขนาดเส้นเล็กนะคะกว่านี้นะคะเราก็จะเพิ่มชิ้นงานให้มันยาวออกไปคือความยาวนะคะความกว้างของฐานกระเป๋าเนี่ยยิ่งเราอยากได้กว้างมากเท่าไหร่นะคะเราก็เพิ่มโซ่ให้ยาวมากขึ้นเท่านั้นหรือถ้าเราอยากได้ขนาดเล็กกว่านี้เราก็ถักโซ่ให้สั้นลงเล็กลงกว่านี้ก็แล้วแต่เราเลยเหมือนกันค่ะแต่ถ้าใครอยากได้แบบประมาณนี้นะคะไหมพรมคอตตอนน้ำนมนะคะขนาด4พลายขึ้นโซ่ประมาณ22หลักก็จะได้ไซส์นี้ตามแบบเลยตอนนี้ก็ได้โซ่ทั้งหมด22หลักแล้วนะคะหน้าตาโซ่ก็จะประมาณนี้นะคะขออภัยกล้องไม่ค่อยโฟกัสด้วยนะคะไม่แน่ใจไปกดโดนอะไรนะคะมันจะเบลอๆนิดนึงมาค่ะเราจะเริ่มรอบที่1นะคะ เริ่มขึ้นงานนะคะเราขึ้นโซ่1ไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะถัก X ค่ะโดยการเว้นไว้1ช่องนะคะก็คือสคริปต์ไป1หลักจิ้มนะคะดึงขึ้นมามันจะได้2หลักแบบนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวไหมแล้วก็รวบก็คือการถัก X หรือว่า Single Crochet นะคะได้1หลักแล้วก็ถัก X นะคะหรือว่า Single Crochet นะคะถักที่2ก็ถักถัดไปอย่างละ1หลักนะคะ X ในหลักถัดไปทำแบบนี้ไปประมาณ22หลักค่ะ ถ้างานที่เราไม่ได้ถักโซ่ยาวมากนะคะเราก็นับงานไปด้วยนะคะอย่างละหลักแต่ถ้างานมันเยอะหรือว่ายาวเกินไปก็แนะนำให้ถักไปจนถึงหลักสุดท้ายนั่นแหละค่ะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือถัก x ยาวมาจนถึงหลักสุดท้ายหรือว่าถัก x 22หลักเสร็จแล้วนะคะในหลักสุดท้ายค่ะเราจะถัก x ทั้งหมดนะคะ3หลักเราได้1หลักแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็จะถัก x เพิ่มนะคะในหลักสุดท้ายในช่องเดียวกันเพิ่มอีก2ครั้งค่ะ2รวมกับหลักสุดท้ายเมื่อกี้เพราะฉะนั้นในหลักนี้เราจะถัก x ทั้งหมด3หลักนะคะจากนั้นค่ะเราจะเว้นรูกว้างๆเพราะว่าเราถักซ้ำกันนะคะในช่องเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรูช่องสุดท้ายมันจะกว้างนิดนึงค่ะนี่นะคะเราจะไม่นับช่องนี้แล้วเราจะต้องถัก x ในหลักถัดไปนะคะนี่ค่ะก็จิ้มไม่เห็นชัดๆว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆถักทีละหลักถัก x ทีละหลักในช่องประมาณนี้นะคะถ้ามองผ่านกล้องมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าถ้าเราถักงานจริงค่ะมันจะเห็นละเอียดกว่านี้นะคะก็คือข้ามช่องกว้างๆนั้นไปนะคะแล้วก็จิ้มในถัก x ในหลักถัดไปค่ะทำ x นะคะหรือว่า single crochet นี่ค่ะ ทัก X หรือว่า Single Crochet ก็คือไม่ต้องเกี่ยวไหมก่อนนะคะ เราจะจิ้มเลย จิ้มในหลักถัดไป เกี่ยวไหม ได้2ห่วงรวบ นี่คือการทัก X หรือว่า Single Crochet นะคะ เราก็จะถักยาวไปนะคะเหมือนเดิมค่ะอย่างละ1หลักค่ะ X ในช่องถัดไปถักเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้22หลักนะคะ หรือว่าถักไปจนหลักนะคะเกือบสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ถัก x มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ มาจนถึงด้านหลังแล้วเนาะถ้านับนะคะก็จะได้ประมาณ22หลักค่ะถ้าไม่อยากพลาดนะคะ หรือว่าถักมาจนถึงเกือบหลักสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มันจะเหลือแบบนี้ให้ปิดงานนะคะ ไม่ต้องฝืนถักไปอีกช่องหนึ่งนะคะทำแบบนี้นะคะ เราจิ้มนะคะ ในหลักด้านบนนะคะ คู่แบบนี้ เกี่ยวไหมค่ะ แล้วก็ close ค่ะ ปิดงานได้เลย ก็จะได้1รอบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้1รอบแล้วนะคะ หน้าตาลายก็จะประมาณนี้ค่ะ มาที่รอบที่2นะคะ เราจะขึ้นโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะถัก x ค่ะเหมือนเดิมค่ะก็คือจิ้มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมได้2นะคะพันไหมแล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะแต่รอบนี้นะคะเดี๋ยวเราติดที่คันลายไว้หน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงนะคะว่าจะปิดตรงไหนอะไรยังไงถ้าแบบนี้จะเห็นได้ชัดค่ะก็สำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้ใช้ที่คันลายด้วยนะคะถัก x ในหลักถัดไปค่ะมันก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะว่าเราควรจะจิ้มตรงไหนนะคะหลักไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่มเห็นชัดขึ้น ก็ถัก x ค่ะหรือว่า single crochet นะคะอย่างละ1หลักรอบเลยนะคะลายเดิมนะคะรอบไปจนถึงที่คันลายเลยค่ะ
ก็คือรอบลงไปด้านล่างนะคะไปจนเกือบจะถึงที่คันลายนะคะแล้วก็จะปิดงานตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงครบนะคะรอบแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะถ้านับนะคะก็คือได้ฝั่งนี้อีก22นะคะหรือว่าถักมาจนถึงหลักเกือบหลักสุดท้ายแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเอาที่คันลายออกนะคะแล้วก็ปิดงานค่ะ close ได้เลยจบรอบที่2ค่ะก็จะได้เป็นฐานกระเป๋าแล้วนะคะเล็กๆน่ารักแบบนี้ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำตัวกระเป๋ากันค่ะให้ดูให้ดีนะคะถ้ามีไหมแบบนี้แสดงว่าอันนี้คือด้านในค่ะและอันนี้คือด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราจะถักสูงขึ้นไปนะคะยาวขึ้นไปให้เราใช้นะคะดูให้ดีว่าตรงไหนมีไหมแสดงว่าอันนั้นคือด้านในค่ะให้เป็นหลักนะคะวิธีถักตัวกระเป๋านะคะรอบที่1นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ1 2และ3จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะจิ้มนะคะในโซ่หลักถัดไปดึงขึ้นมาจะได้2ห่วงแล้วใช่ไหมคะจิ้มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาจะได้3ห่วงเสร็จแล้วค่ะเราจะดูนะคะโซ่ด้านในค่ะแบบนี้นะคะจิ้มเข้าไปเกี่ยวไหมขึ้นมาจะได้4ห่วงพลิกมานิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะต้องใช้ด้านนอกนะคะก็คือด้านนี้อันนี้ได้4เนาะจิ้มโซ่คู่แบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาได้ห่วงที่5เสร็จแล้วจิ้มอีกคู่หนึ่งค่ะเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาจะต้องได้ห่วงแบบนี้6ห่วงนะคะเสร็จแล้วพันไหมแล้วก็รวบทั้งหมดค่ะแล้วก็ปิดนะคะก็จะได้ช่อแบบนี้เริ่มได้เป็นช่อดอกไม้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะทำเหมือนเดิมค่ะจิ้มนะคะตรงกลางของดอกไม้ได้2แล้วนะคะเสร็จแล้วสังเกตคู่หน้าแบบนี้ค่ะให้เราจิ้มคู่หลังของเขานะคะที่โซ่ด้านหลังได้ห่วงที่3แล้วก็จิ้มทั้งคู่ของห่วงหลักถัดไปแบบนี้นะคะดึงขึ้นมาได้ห่วงที่4ค่ะห่วงที่5และห่วงที่6ค่ะเช็คดูนิดนึงค่ะได้6ห่วงแบบนี้พันใหม่แล้วก็รวบทั้งหมดค่ะนะคะรวบดอกที่2ค่ะเราจะทำดอกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ลองเช็คดูนะคะอยู่ด้านนอกถูกแล้วนะคะจิ้มลงไปตรงกลางดอกได้2ห่วงสังเกตนะคะมีห่วงด้านนอกจิ้มโซ่ด้านในนะคะที่มันตรงกับห่วงด้านนอกเนาะดึงขึ้นมาได้3ห่วงค่ะจิ้มคู่โซ่นะคะขึ้นมาได้4ห่วงคู่โซ่ขึ้นมาได้5ห่วงคู่โซ่หลักถัดไปขึ้นมาได้6ห่วงค่ะดึงนิดนึงนะคะพันไหมแล้วก็รวบผ่าน6ห่วงแล้วก็ปิดค่ะหน้าตาของดอกไม้ก็จะประมาณนี้นะคะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าเริ่มสังเกตว่าใส่ที่ขั้นลายดีกว่าเพิ่งนึกได้ค่ะมือใหม่นะคะจะได้ไม่งงว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาปิดงานตรงหลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะก็มาทำดอกต่อกันนะคะจิ้มลงไปตรงกลางค่ะเกี่ยวขึ้นมาได้2ห่วงสังเกตคู่หน้าแบบนี้ให้เราจิ้มด้านหลังที่ตรงกันได้3ห่วงแล้วจิ้มคู่ได้4ห่วงคู่ที่5และคู่ที่6รวบและปิด
ลายเดิมนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นกันแล้วนะคะคือเราก็ทำแพทเทิร์นเดิมเลยค่ะให้ได้6ห่วงนะคะ4 5และ6รวบทั้ง6ห่วงแล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำรอบไปจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะไปจนถึงที่คันลายค่ะตอนนี้เราก็ถักมานะคะจนถึงหลักสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้แล้วนะคะถ้าลองถักดูจะรู้ค่ะว่ามันไม่พอนะคะให้ถึง6ห่วงเพราะฉะนั้นค่ะและที่จริงเราจะต้องปิดห่วงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่ต้องปิดค่ะเราข้ามไปนะคะปิดงานจากรอบสุดท้ายอันนั้นนะคะแล้วก็ดึงมาปิดแบบนี้ค่ะลองดึงงานดูนะคะก็จะเริ่มสูงขึ้นนะคะอันนี้จะอยู่ด้านนอกค่ะแล้วก็เริ่มเห็นดอกไม้เห็นไหมคะว่าเชือกจะอยู่ด้านในอันนี้คือที่ถูกต้องนะคะด้านที่ถูกต้องเราก็จะทำยาวขึ้นไปเรื่อยๆค่ะที่จริงมันสามารถดึงนะคะให้รูมันปิดแน่นขึ้นได้แต่ว่าถ้ามันไม่ปิดสนิทค่ะเดี๋ยวเราใช้ใหม่นะคะเก็บงานตอนหลังได้ค่ะต่อมาเดี๋ยวเราขึ้นรอบที่2นะคะโดยการถักโซ่2ค่ะเพื่อจะทำให้ดอกมันเป็นดอกที่เต็มนะคะสมบูรณ์เราจะต้องพลิกเข้ามาถักด้านในแบบนี้ค่ะเมื่อกี้ขึ้นโซ่ด้านนี้2ใช่ไหมคะวิธีพลิกก็ค่ะค่อยๆพลิกขึ้นมานะคะถักด้านในมันจะต้องเป็นลักษณะนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆถักตรงรูของดอกไม้นะคะลองคลี่ดูนะคะมันจะมีรูของดอกไม้ค่ะสังเกตจากฝั่งนี้ก็ได้ค่ะถ้าเกิดฝั่งนู้นดูไม่ชัดนะคะดูฝั่งนี้มันจะเห็นรูชัดเลยให้ถักพันนะคะถักทีค่ะ2ครั้งในหลักเดียวกันได้3ห่วงแบบนี้พันแล้วก็รวบ1แล้วนะคะแล้วก็ถักทีครั้งที่2รวบค่ะถ้ายังงงนะคะคือรูที่เราจิ้มนะคะมันจะเป็นรูของดอกไม้เดี๋ยวชี้ให้ดูชัดๆนะในกล้องมันอาจจะดูยากนะคะตรงนี้เห็นไหมคะตรงรูตรงกลางของดอกไม้มองฝั่งนี้จะชัดกว่าค่ะเห็นไหมคะฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันจะมีรูตรงกลางนะคะให้เราถักทีลงไป2ครั้งใน1หลักทุกช่องของดอกไม้แบบนี้เลยค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้ยาวไปเรื่อยๆนะคะจนไปหลักสุดท้ายเลยวิธีถักทีก็เกี่ยวไหมค่ะจิ้มลงไปในรูตรงกลางดอกไม้ได้3แบบนี้พันไหมแล้วก็รวมหลักที่ครั้งที่2ในหลักเดียวกันถักทีค่ะเกี่ยวไหมจิ้มลงไปในรูตรงกลางดอกไม้พันไหมได้3พันไหมรวบครั้งที่1พันจิ้มดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะจะเห็นชัดเลยนะคะถ้าเรางงมันจะอยู่ตรงกลางของดอกไม้ค่ะได้3รวบหน้าตาของดอกไม้นะคะลายที่ชัดๆมันก็จะประมาณนี้นะคะลองคลี่ดูเห็นไหมคะดอกที่1 2 3ได้3ดอกแล้วเดี๋ยวเราก็จะถักไปเรื่อยๆค่ะให้ดอกมันเต็มฟูนะคะในรูแบบนี้นั่นแหละค่ะทุกช่องเลยนะคะทุกครั้งที่งงก็คือลองสลับพลิกด้านดูค่ะแต่ถ้ามองจากงานจริงนะคะมันจะเห็นชัดกว่าค่ะที1ที2ในหลักเดียวกันนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนเนี่ยค่ะมาจนปิดงานลืมใส่ที่คันไลไม่เป็นไรค่ะ
พอจะมองออกนะคะ ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ลองคลี่ดูก็ได้ค่ะ มันเหมือนจะมีถักได้อีกแต่พอดึงขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไปขยายดอกมันนะคะ ฝั่งนี้มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปิดงานค่ะโดยการจิ้มในหลักสุดท้ายของรอบที่แล้วนะคะจมไหมแล้วก็ close ได้เลยค่ะ ปิดงานนะคะ ลายก็จะประมาณนี้เริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะ ด้านล่างฐานกระเป๋าตรงดอกไม้นะคะ มันก็จะได้ดอกที่ฟูแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานด้วยไหมอีกทีหนึ่งนะคะนะคะถ้าเก็บให้ดีนะคะ มันก็จะเข้ารูปมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถใช้ไหมจากด้านในหรือว่าเดี๋ยวเราใช้ไหมนะคะ แล้วก็เก็บงานอีกทีก็ได้ค่ะ ได้ดอกไม้แล้วนะคะ ฟูแล้วขึ้นรอบใหม่ค่ะ เราจะต้องทำดอกไม้ใหม่นะคะ สังเกตให้ดีค่ะ อันนี้เป็นด้านใน อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ถ้าเราจะทำดอกนะคะ เราจะต้องกลับมาทำด้านนอกแบบนี้ค่ะ ถ้าถักผิดนะคะ มันจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าดอกมันจะไปอยู่ด้านในนะคะ ถ้าถักผิด ขึ้นโซ่3ค่ะ เริ่มทำดอกก็คือขึ้นโซ่3จริงๆมันจะต้องเป็นด้านนี้นะคะ แต่ว่าเวลาถักโซ่แล้วมันอาจจะจิ้มยากนิดนึงค่ะ ก็เลยใช้ด้านนี้ก่อนนะคะ ขึ้นโซ่3แล้วก็ถักตรงกลางตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยๆทำไปค่ะ ก็จะไม่งงนะคะ นี่ค่ะจิ้มได้2ห่วง จิ้มหลักถัดไปได้3ห่วง x ค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ด้านนี้ถูกไหมคะ จิ้มด้านในค่ะ ของโซ่นะคะได้4ห่วง จิ้มคู่ค่ะ ได้5ห่วง และจิ้มคู่ได้6ห่วง เช็คค่ะ1 2 3 4 5 6รวบทั้ง6นะคะ แล้วก็ปิดทำเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วจิ้มในรูตรงกลางได้2ห่วง คู่หน้าจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เราก็ให้ตรงกับคู่หน้าแล้วก็จิ้มในโซ่คู่หลังได้3ห่วง จิ้มคู่ได้4 5 และห่วงที่6เช็คตลอดนะคะ พอได้ครบแล้วก็พันรวบทั้ง6ห่วง ปิดค่ะ ดอกที่2ดอกที่3ก็ทำเหมือนเดิม ค่อยๆทำตามกันไปทีละขั้นตอนค่ะ แต่ว่าลายมันง่ายมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำลายแบบนี้ค่ะ ยาวไปจนจบเลย ช่วงแรกอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าพลิกไปพลิกมา แต่ว่าลายนี้สนุกค่ะ เพราะว่าทำทีละ4 5 6แล้วรวบแบบนี้เรารู้สึกว่าลายนี้สนุกดีนะคะ ตอนถัก ถักง่ายสวยเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนี่ค่ะดอกที่3เดี๋ยวเราก็ต้องถักเหมือนเดิมเห็นไหมคะมันเป็นแพทเทิร์นเดิมเลยใส่ที่คันลายไว้ค่ะจะได้ไม่งงใส่เป็นพิธีจริงๆค่ะเพราะที่จริงถ้าเกิดถักจนคุ้นมือแล้วนะคะเราจะรู้แต่ว่าอันนี้เอาไว้ให้สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะจะได้ไม่งงถักตามกันได้แบบไม่งง
ถ้าเอามาใกล้กล้องเกินไปมันจะไม่โฟกัสมันจะเบลอนั่นเองขออภัยด้วยนะคะเบลอนิดหน่อยนะคะดอกสุดท้ายไม่ต้องปิดค่ะถอดที่ขั้นลายออกดึง2ฝั่งมารวบทีเดียวนะคะนี่ค่ะก็จะได้ดอกครึ่งหนึ่งถูกไหมคะรอบที่3ถ้าจะถักดอกให้เต็มนะคะก็จะต้องขึ้นโซ่2ใช่ค่ะรอบที่4ขึ้นโซ่2พลิกกลับมาด้านในค่ะเพื่อที่จะถักที่ตรงกลางดอกไม้อย่างละ2ในหลักเดียวกันแบบเดิมค่ะแพทเทิร์นเดิมเพื่อให้ดอกมันเต็มนะคะก็คือดอกส่วนบนของเขานั่นเองค่ะเริ่มจากรูใกล้ที่สุดมันจะเห็นได้ชัดเลยค่ะเห็นไหมคะรูที1ค่ะพันในรูหลักเดิมนะคะที2เห็นไหมคะดอกก็จะเป็นส่วนบนดูจากฝั่งนี้นะคะถักที่ในช่องเดียวกันนะคะถักไม้ครบรอบเลยนะคะถักเหมือนเดิมค่ะยาวสูงขึ้นไปเลยแต่ด้วยความที่มันรำคาญตานะคะตรงช่องที่มันบิดๆเบี้ยวๆนะคะเดี๋ยวไหมข้างในนะคะเดี๋ยวมาเก็บงานให้ดูก่อนค่ะว่าถ้าเราเก็บงานนะคะมันก็จะทำให้รูมันสามารถแคบลงได้นะคะก็คือใส่เข็มนะคะแล้วก็เก็บงานก็จะทำให้เป็นการย่นขยับให้งานมันบีบแล้วก็เข้ารูปมากขึ้นนะคะรูกว้างๆก็จะเริ่มหายไปค่ะใส่เข็มนะคะแล้วก็ค่อยๆซ่อนไหมแบบนี้นะคะจริงๆมันเป็นสีเดียวกันค่ะยังไงก็ไม่เห็นนะคะแต่ก็พยายามอย่าถักให้มันหนาออกไปเลยด้านหน้าเดี๋ยวมันไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆเก็บจากด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆบีบงานนะคะหรือว่าย่นให้รูมันแคบลง ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าไหมมันสั้นมันก็เลยได้ประมาณนี้แต่ถ้าเดี๋ยวเราจะเก็บงานอีกรอบนะคะแล้วก็ดึงให้มันแน่นเลยนะคะก็เดี๋ยวใช้ไหมที่ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะอีกรอบหนึ่งเก็บงานค่อยไปเก็บทีเดียวพร้อมกันตอนหลังได้เลยนะคะก็ทำให้ดูว่าถ้าเราเก็บงานนะคะมันก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าไอ้รูบิดๆเบี้ยวๆนะคะมันก็จะดีขึ้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปกันต่อค่ะถักให้ได้แบบนี้นะคะให้ฟูดอกไม้แบบนี้นะคะยาวขึ้นไปให้ได้ประมาณ10แถวค่ะตอนนี้เราก็ถักมาจนได้ความยาวที่มันโอเคแล้วนะคะเรารู้สึกว่าความยาวน่าจะประมาณนี้นะคะหรือถ้านับดูนะคะก็จะได้ประมาณ10แถวค่ะของดอกที่มันเป็นฟูแบบนี้นะคะ10แถวหรือว่าถ้าวัดกันเลยนะคะก็คือกว้างประมาณ12สูงประมาณ18เซนติเมตรค่ะ หรือว่าเอาโทรศัพท์มาเทียบเลยก็ได้ค่ะถ้าไม่มีสายวัดถ้าขี้เกียจนับเราอยากได้ความสูงประมาณไหนเอาง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดอยากเอาไว้ใส่โทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์เอามาลองใส่เลยค่ะถ้าความสูงความกว้างมันพอดีก็คือโอเคแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าโอเคตามที่ต้องการแล้วนะคะก็ถือว่าจบชิ้นงานของตัวกระเป๋านะคะเราก็ดึงสายนะคะแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เว้นสายไว้ให้ยาวๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บงานเก็บสายนะคะแล้วก็จะเป็นการเก็บงานไปด้วยนะคะตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำฝากระเป๋ากันค่ะเราสามารถที่จะใช้สีเดียวกันหรือว่าทำเป็น2สีแบบนี้ก็ได้นะคะน่ารักดี
วิธีทำฝากระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่ที่ขั้นลายไว้ก่อนเลยค่ะ แต่ด้วยความที่น่าจะลืมกดนะคะ ก็เลยดึงออกมาแล้วก็ถ่ายใหม่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทำใหม่นะคะ เราจะเริ่มจากการขึ้นโซ่3ค่ะ ก็เหมือนการทำดอกไม้ในตัวกระเป๋าเหมือนเดิมเลยค่ะลายเดิม ขึ้นโซ่3เสร็จแล้วนะคะจิ้มลงไปในหลักถัดไป ตรงโซ่นั่นแหละค่ะ เกี่ยวไหมได้2ห่วง จิ้มหลักถัดไปเกี่ยวไหมได้3จิ้มด้านในนะคะได้4ห่วง จิ้มคู่ได้5ห่วง จิ้มคู่หลักถัดไปได้6ห่วง เช็คนะคะว่ามี6ห่วงไหม แล้วก็รวบทั้ง6ห่วงค่ะ ปิดนะคะได้1ดอกเหมือนเดิมค่ะลายเดิมนะคะ จิ้มรูตรงกลาง จิ้มด้านในได้3แล้วนะคะ จิ้มคู่ได้4ได้5และห่วงที่6แล้วก็รวบทั้ง6ห่วงค่ะ ปิดงานนะคะ จิ้มตรงกลางดอก ด้วยความที่มันเป็น2สีแบบนี้มันเลยเห็นชัดค่ะ จิ้มด้านในได้3คู่ที่4คู่ที่5และคู่ที่6ค่ะ รวบทั้ง6แล้วก็ปิดค่ะ ใช่ค่ะทุกดอกนะคะเรานับแบบนี้ทุกอันเลยจริงๆทุกดอกเลยจริงๆนะคะแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆลายเดิมด้วยแพทเทิร์นเดิมค่ะ การใส่ที่คันลายไว้นะคะมันจะทำให้ตอนถักไม่เลยไปไม่ขาดไปนะคะเพราะว่าตรงฝากระเป๋านะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงหรือว่ารู้สึกขาดๆเกินๆก็ไม่สวยเหมือนกันค่ะถักให้ได้ประมาณ5ดอกนะคะใน1แถวนะคะก็ถักประมาณ5ดอกค่ะด้วยลายแล้วก็แพทเทิร์นเดิมนะคะถ้ามาถึงตรงนี้นะคะเอาที่คันลายออกค่ะแล้วก็ถักให้ครบให้มันได้6ห่วงนะคะรวบทั้ง6ห่วงแล้วก็ปิด ดึงดูนะคะว่ามันอยู่เซนเตอร์ไหมนะคะ1 2 3 4 5นะคะรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราถัก F ในการปิดดอกนะคะให้สมบูรณ์ F คือการเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาได้3กดให้เหลือ2นะคะแล้วก็รวบถัก F เพื่อปิดดอกไม้ให้สมบูรณ์นะคะได้1ชั้นแถวที่2ค่ะเราก็ขึ้นโซ่2พลิกงานนะคะมาด้านในเหมือนเดิมค่ะ แพทเทิร์นเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะถักทีด้านในค่ะคลี่ดูนะคะหารูนะคะตรงนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะพันนะคะจิ้มลงไปในรูดอกไม้ดึงขึ้นมาได้3รวบนะคะเวลาทำงานจริงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไหนจะมองผ่านกล้องนะคะไหนจะทุลักทุเลเหมือนกันนะคะนี่ทีที่2ในหลักเดียวกัน ก็ถักทีนะคะอย่างละ2ครั้งในหลักเดียวกันแบบนี้ไปจนถึงรูสุดท้ายเลยแพทเทิร์นเดิมลายเดิมค่ะง่ายๆเลยเพราะว่าตัวกระเป๋ากับฝากระเป๋านะคะมันจะได้เป็นแพทเทิร์นเป็นลายเดียวกันค่ะถักช่องสุดท้ายนะคะให้ครบ
2 ที่ในหลักเดียวกัน แล้วมันจะเหลือแบบนี้นะคะ ก็ถัก F ค่ะ เหมือนฝั่งโน้นเลย จิ้มในหลักสุดท้ายค่ะ งานมันก็จะตรงขึ้นมานะคะกดให้เหลือ 2 แล้วก็รวบค่ะก็จะได้ดอกฟูนะคะ ดอกที่เต็มขึ้น เอาที่ขลายออกค่ะ ได้1ชั้นนะคะ เรียกเป็น1ชั้นนะคะทำดอกไม้ชั้นที่2กันค่ะ ถ้านับเป็นรอบก็คือรอบที่3นะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะ เพื่อที่จะทำดอกครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ ฝั่งนี้มันก็จะได้ดอกครึ่งหนึ่ง แล้วก็พอไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ถักทีก็จะเป็นดอกที่เต็มขึ้นนะคะ ถัก2 รอบถึงจะได้ดอกไม้ฟูๆนะคะ1ชั้นนั่นเอง ก็รวบนะคะ จิ้มลงไปในตรงกลางดอกไม้ จิ้มลงไปด้านหลังนะคะ โซ่ด้านหลังได้3คู่ที่4คู่ที่5ห่วงที่6ค่ะ รวบ6ห่วงพร้อมกันแล้วก็ปิดไหมแบบนี้นะคะ มันจะมีความนิ่มนะคะ ยังมีความนิ่มแล้วก็ไม่ได้หนาเท่ากับไหมพรมผ้ายืดนะคะ ถ้าเราอยากได้งานที่ตั้งนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานหนากว่านะคะ แนะนำให้ใช้ไหมพรมผ้ายืดค่ะ มันจะได้งานอีกแบบหนึ่งเลย แต่อันนี้ค่ะก็เป็นงานน่ารักๆนะคะ ไว้ใส่โทรศัพท์หรือว่าเป็นใส่เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้ไหมคอตตอนน้ำนมนะคะ ก็จะได้งานน่ารักนิ่มๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกสไตล์หนึ่งก็น่ารักไปอีกแบบค่ะสุดท้ายนะคะก็ถักปิดด้วย F ค่ะ ของรอบที่3คลี่งานดูนะคะ รอบที่4นะคะทำดอกไม้ให้ฟูนะคะ ก็ถักที่อย่างละ2เหมือนเดิมค่ะ ลายเดิมแพทเทิร์นเดิมง่ายๆเลยค่ะถักไปจนถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ปิดด้วย F เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะว่างานมันจะตรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นฉากเลย ดูจากความสูงแล้วนะคะ น่าจะทำให้ได้ดอกไม้แบบนี้สัก4ชั้นค่ะ เพื่อที่จะปิดให้พอดีนะคะ เรารู้สึกว่าสักเราชอบแล้วกันค่ะ สัก4ชั้น แต่ก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหน นี่ค่ะ ได้4ชั้นแล้วนะคะ4ลองปิดดูนะคะว่าเราชอบไหม ความสูงของมันพอดีไหม ถ้ารู้สึกโอเคแล้วนะคะ ดึงไหมเผื่อไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บงานค่ะ ก็ใส่เข็มนะคะ แล้วก็เก็บงานไอ้รูๆข้างๆนั่นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บงานแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นการดึงขยับขยายย่นนะคะให้รูมันหดเล็กลงนะคะ เป็นการเก็บงานนั่นเอง
นี่ค่ะก็ค่อยๆเก็บงานนะคะอาจจะดึงไหมสั้นไปหน่อยค่ะที่จริงตอนเก็บงานแนะนำให้ดึงยาวกว่านี้นะคะเดี๋ยวน่าจะต้องใช้ไหมอีกรอบหนึ่งค่ะในการเก็บแล้วก็ซ่อนปลายไหมนะคะแล้วก็ทำให้รูมันชิดกันมากขึ้นกว่านี้นะคะนิดหนึ่งสั้นไปนิดค่ะลองขยับขยายมันก็ช่วยขึ้นได้นิดหนึ่งที่จริงนะคะพอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะคราวนี้แน่นเลยนะคะว่าจะสวยกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็มาเก็บงานทั้งด้านนอกด้านในนะคะไหมเก่าทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บปลายไหมแล้วก็เก็บรายละเอียดของงานทั้งหมดกันค่ะตรงไหนที่มีรูกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บงานได้เลยนะคะตอนนี้เราเก็บงานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นกระเป๋าฝากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะลายเหมือนกันเลยนะคะทั้งฝาแล้วก็ตัวกระเป๋าลองปิดดูนะคะได้ความกว้างความสูงฝากระเป๋าที่โอเคแล้วนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาติดแม่เหล็กนะคะเป็นกระดุมติดกระเป๋าค่ะเป็นแม่เหล็กอันนี้ก็สั่งมาจากตอเหมือนกันค่ะ10 ชุดราคาประมาณ30 กว่าบาทนะคะถูกมากใช้กระเป๋าได้หลายงานเลยเขาก็จะให้มาเป็นคู่แบบนี้นะคะนี่อุปกรณ์ของเขานะคะวิธีใส่นะคะเราก็จะเอามาทาบดูค่ะ มีตัวด้านล่างตัวด้านบนนะคะตัวด้านบนก็จะเป็นตัวกระดุมสำหรับปิดนะคะลองกะดูได้เลยค่ะว่าเซนเตอร์มันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าผิดค่ะมันสามารถแก้ได้ตลอดนะคะเพราะว่าของเขานะคะมันจะมีฐานให้สามารถเปลี่ยนแก้ได้ตลอดเวลาเลยใส่ด้านบนแล้วนะคะก็ใส่ด้านล่างค่ะลองกะเอาไว้ก่อนนะคะว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็ลองปิดดูค่ะว่ามันตรงกันไหม ถ้าได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วค่ะลองเช็คดูนะคะว่าข้างบนข้างล่างตรงกันแล้วปิดได้นะคะน่าจะตรงกันแล้วนะคะลองปิดดูถ้าโอเคแล้วนะคะเราก็ใส่ฐานของเขาค่ะนี่ค่ะครอบลงไปแบบนี้แล้วก็ใช้มือค่ะนี่นะคะบีบลงไปค่ะถ้าเกิดใครเจ็บมือนะคะถ้ามีครีมใช้ครีมก็ได้ค่ะแต่ว่าเราอาจจะทำกระเป๋าไม่บ่อยนะคะแล้วก็ไม่มีครีมด้วยก็ใช้มือนี่แหละค่ะ กดลงไปนะคะ มันก็จะแนบแบบนี้เลย ลองปิดดูแล้วใช่นะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่างก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่ฐานของเขานะคะ เสียบลงไปนะคะ แล้วตัวที่ยื่นมาก็กดลงค่ะซ้ายขวา มันก็จะแนบล็อกชิ้นงานไว้แบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะกระดุมบนล่างค่ะแต่ด้วยความที่มันจะเห็นไหมคะว่าด้านบนแล้วมันเป็นด้านหน้าด้วยค่ะไม่ค่อยสวยเราก็เลยจะใช้ป้ายแฮนด์เมดค่ะเอามาปิดไว้แบบนี้นะคะส่วนใครมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆจะถักดอกไม้ติดหรือว่าจะถักตุ๊กตาแล้วแต่เราเลยนะคะแต่เรารู้สึกว่าแบบนี้มันดูมินิมอลดีน่ารักดีนะคะแล้วก็ตั้งใจสั่งออกมาเป็นสีพาสเทลด้วยนะคะเพราะว่าอยากลองถักหลายๆสีแล้วก็ มันเหมาะกับสีไหนคะเอาลองมาเทียบ8 ชิ้นคละสีแบบนี้นะคะก็30 กว่าบาทไม่แพงเหมือนกันค่ะสั่งจากตอนะจ๊ะลองเทียบดูนะคะว่าชอบสีไหนอันนี้งานแฮนด์เมดมันมีชิ้นเดียวในโลกค่ะเราออกแบบได้ตามใจทั้งดีไซน์สีป้ายสีทั้งหมดเราดีไซน์ด้วยตัวของเราเองค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกตามใจได้เลยมันเป็นงานของเราเอง ส่วนการติดนะคะจะเย็บก็ได้ค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบด้ายที่มันโผล่ขึ้นมาด้านหน้าเราก็เลยใช้เป็นกาวค่ะ
ด้วยความที่มีอยู่แล้วนะคะ ใครจะใช้กาวแบบไหนก็ได้ หรือว่าจะเย็บก็ได้แล้วแต่ถนัดค่ะ แล้วก็ดูตัวหนังสือให้ดีนะคะ ระวังสลับด้านแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ เพราะว่าวัตถุประสงค์เราต้องการที่จะเอามาปิดตรงกระดุมนะคะ ตรงที่ปิดกระเป๋าแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ทำให้มันดูมีความมินิมอล ดูมีแบรนด์นะคะ ก็เลยแปะลงไปเลยเรารู้สึกว่าพอมีแบรนด์ มีความตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่ารักขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ส่วนของกระเป๋าฝากระเป๋ามีกระดุมแล้วก็ติดตกแต่งเรียบร้อยอย่างที่บอกค่ะว่าเราสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้เลยนะคะว่าเราอยากได้สีพื้นฐานให้เป็นสีเดียวกันกระเป๋าฝาสีเดียวกันหรือว่าอยากทำเป็นสีพาสเทลแบบนี้นะคะ2สีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาถักส่วนที่เหลือนะคะก็คือสายกระเป๋ากันค่ะแต่ว่าเราจะถักแล้วก็ติดด้านในกระเป๋านะคะเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนสุดท้ายค่ะวิธีการถักสายกระเป๋านะคะสายกระเป๋าก็มีหลายแบบค่ะอันนี้เราก็ถัก2แบบค่ะแบบที่1นะคะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือการใช้ไหม2เส้นค่ะแล้วก็ถักโซ่แค่นั้นเลยค่ะนี่นะคะใช้ไหมพรม2เส้นสีชมพูนะคะหรือว่าเราสามารถดีไซน์สีได้เหมือนกันแล้วแต่เราแล้วแต่ชอบนะคะอย่างที่บอกจากนั้นค่ะก็ถักโซ่ใช่ค่ะง่ายที่สุดแล้วนะคะใช้ไหม2เส้นแล้วก็ถักโซ่ให้ได้ความยาว100เซนติเมตรความยาวนี้นะคะเป็นความยาวระดับพื้นฐานเลยแล้วว่ามันโอเคสำหรับกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะคะหน้าตาของเขานะคะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าถักเป็นลายโซ่ง่ายๆนะอันนี้ถักเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆค่ะด้านหลังด้านหน้านะคะขนาดของมันจะประมาณนี้ค่ะเวลาที่เราเทียบกันไปกับกระเป๋านะคะ แต่ว่าเราจะมีอีกแบบนี้ค่ะเรารู้สึกว่าลายนี้มันมีดีเทลน่ารักแล้วก็เข้ากันมากกว่าค่ะเดี๋ยวจะมาถักให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะถ้าถักแบบที่2นี้นะคะก็เริ่มจากการนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำห่วงโซ่ค่ะแล้วแต่ว่าใครถนัดอย่างที่บอกค่ะถักโซ่นะคะใช้ไหมเส้นเดียวค่ะแล้วก็เริ่มจากการถักโซ่3ได้โซ่3แล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นลายค่ะง่ายมากเหมือนกันค่ะพันไหมแล้วก็จิ้มลงไปในหลักถัดไปหรือว่าตรงกลางนะคะดึงขึ้นมาแบบนี้มันจะได้3พันนะคะแล้วก็จิ้มในหลักเดิมค่ะดึงขึ้นมานะคะมันจะได้5ห่วงค่ะนับนะคะได้5ห่วงพันไหมแล้วก็รวบผ่าน5ห่วงนะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่2พันนะคะแล้วก็จิ้มลงไปด้านบนของหลักแบบนี้นะคะได้3เกี่ยวไหมแล้วก็จิ้มหลักเดิมจ้ะดึงขึ้นมาได้5พันไหมแล้วก็รวบง่ายไหมคะง่ายไม่ต่างกันเลยค่ะแต่ว่าดีเทลเล็กๆน้อยๆมันทำให้สวยกว่านะคะรู้สึกว่ามันน่ารักดีขึ้นโซ่2ค่ะถ้ายังงงนะคะเกี่ยวแล้วก็จิ้มลองดึงขึ้นก็ได้ค่ะแล้วเราจะรู้ว่ามันจะมีรูนะคะให้จิ้มลงไปเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมาได้5พันไหมแล้วก็รวบค่ะทำเหมือนเดิมค่ะเราจะใช้ลักษณะของการถักเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าให้ยาวออกไปเรื่อยๆนะคะให้ได้สักประมาณ100เซนเหมือนเดิมค่ะง่ายนะคะแต่ว่าสวยแล้วก็มีดีเทลเข้ากันมากๆนะคะถักให้ได้แบบนี้ความยาวประมาณ100เซนค่ะถักเพลินนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่มีสายวัดนะคะก็ลองเอามาวัดกับตัวจริงของเราเลยค่ะลองเอามาทาบคล้องนะคะระหว่างคอไปที่นะคะสะโพกนะคะก็จะได้ความยาวที่เราต้องการเหมือนกันค่ะวิธีเย็บนะคะเราก็
ดึงลงไปนะคะจิ้มลงไปให้มันลึกนิดนึงค่ะเพราะว่ามันจะต้องรับน้ำหนักของเวลาที่เราใส่ของหรือว่าใส่โทรศัพท์จริงเข้าไปนะคะเดี๋ยวตอนที่เขาดึงขึ้นนะคะรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะได้มีสเปซแล้วก็แน่นนะคะวิธีการเย็บเนื่องจากว่ามันมี2สีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเย็บซ่อนได้ให้ดีนะคะแต่ถ้าใครใช้สายกระเป๋านะคะใช้ไหมสีเดียวกันก็ไม่ต้องกังวลค่ะสามารถเย็บได้เลยแต่ว่าถ้า2สีแบบนี้ค่ะให้ระวังแล้วก็คอยเย็บซ่อนปลายนะคะแล้วก็ต้องมั่นใจว่าสายกระเป๋าสามารถรับน้ำหนักนะคะเวลาที่เราใส่ของในกระเป๋าด้วยพอตอนสะพายจริงค่ะมันมีเรื่องของน้ำหนักแล้วมันจะหย่อนลงด้วยนะคะเย็บไปซ่อนไหมไปนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้แน่ใจค่ะว่ามันแน่นจริงๆนะคะแล้วก็ไหมไม่โผล่ขึ้นมาด้านหน้าให้เห็นสีชมพูชัดเกินไปนะคะเย็บไปดึงไปนะคะให้มั่นใจว่ามันแน่นจริงๆค่ะเราซ้ำอยู่หลายรอบมากๆนะให้แน่ใจว่ามันจะไม่หลุดรุ่ยนะคะเพราะเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะถ้าเกิดใครทำงานแฮนด์เมดบ่อยๆค่ะถ้าเราทักแค่พอประมาณนะคะสักพักหนึ่งไหมมันจะรุ่ยร่นย่นขึ้นมานะคะก็ทำให้ชิ้นงานต้องคอยมาซ่อมทีหลังแบบนี้ค่ะเอาให้มั่นใจไปเลยดีกว่าค่ะว่ามันแน่นนะคะจะได้ไม่ต้องมาแก้งานทีหลังบ่อยๆค่ะนะคะพอมั่นใจแล้วนะคะก็ตัดไหมได้เลยได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็แค่มาทำอีกฝั่งให้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าฝากระเป๋าสายกระเป๋าลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีดีเทลนะคะน่ารักมากๆน่ารักด้วยทำง่ายด้วยนะคะแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะนี่นะคะความภูมิใจของเรานะคะสีมันน่ารักมากนะคะลองใส่โทรศัพท์เข้าไปดูนะคะนี่น่ารักใช้งานได้จริงนะคะ ทำขายหรือว่ารับออเดอร์ได้เลยนะคะเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะคะราคาไม่แพงด้วยเพราะว่าเราใช้เวลาในการทำไม่นานค่ะนี่ค่ะใครชอบสีไหนนะคะจะทำสีฟ้าสีเหลืองสีพาสเทลหรือว่าจะทำสีเดียวเป็นสีพื้นฐานก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ชอบเลยนี่พอเอาโทรศัพท์มาเทียบนะคะก็จะเห็นหน้าตาชัดๆแบบนี้เลยก็หวังว่าจะชอบกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ